สวัสดีค่ะแก้มวิชญานีค่ะใจค่ะทุกครั้งที่ได้มาเลยค่ะก็บรรยากาศก็คือจะบอกตรงๆเลยว่ารู้สึกคุ้นชินมากขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะแล้วก็เพลงที่ได้ร้องในครั้งนี้ก็เป็นอีกเพลงนึงที่อีกสไตล์นึงเลยค่ะที่ได้มีโอกาสร้องค่ะคือต้องบอกก่อนว่าทุกๆเพลงเนี่ยมีความยากง่ายในตัวเองอยู่แล้วแล้วก็มีธีมของแต่ละเรื่องแต่ละละครแต่ละเรื่องอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแก้มว่าสำหรับเรื่องนี้นะคะเลือดเจ้าพระยาตัวแก้มเองเนี่ยส่วนตัวแล้วแก้มฟังตั้งแต่ครั้งแรกแก้มรู้สึกว่าเพลงนี้มันเข้าหัวไวมากด้วยเมโลดี้ด้วยเนื้อร้องต่างๆเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นเพลงอีกเพลงนึงที่เพราะมากๆด้วยค่ะสำหรับแก้มก็เลยคิดว่ามันเข้าใจกับการที่จะต้องสื่อสารออกไปรวมถึงเมโลดี้ที่ไปด้วยกันกับช่องเสียงของเรามันเลยพอดีกันหมดเลยค่ะก็คือเป็นธีมหลักของเลือดเจ้าพระยามันจะเกี่ยวกับความผูกพันของตัวละครต่างๆนะคะก็เลยเป็นการเล่าเรื่องที่เป็นการเล่าเรื่องของความรักที่มันเกิดในอดีตและความคำสัญญาต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่การสื่อสารการแสดงความรู้สึกในมุมของค่อนข้างจะกว้างเพราะว่ามันเป็นเพลงหลักของตัวละครด้วยค่ะค่ะก็ฝากเพลงนี้นะคะเลือดเจ้าพระยานะคะชื่อเดียวกับละครเลยนะคะเป็นอีกเพลงนึงที่แก้มแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนนะคะตั้งใจมากๆค่ะฟังได้นะคะอย่างเต็มที่เลยนะคะทุกๆช่องทางเลยนะคะฝากด้วยสำหรับเลือดเจ้าพระยาค่ะทั้งเพลงทั้งละครเลยนะคะ